สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ของเรานะคะคลิปนี้เราขอนำเสนอเมนูเกี๊ยวซ่าไร้กลูตินสำหรับผู้ที่แพ้กลูตินนะคะหรือสำหรับผู้ที่ทานแป้งสาลีได้ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันนะคะเพียงแค่เปลี่ยนแป้งตัวแป้งเท่านั้นเองก็สามารถดูสูตรได้ตามที่ใต้คลิปเลยนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะโอเควันนี้เราจะมาเริ่มทำตัวแป้งเกี๊ยวซ่ากันนะคะแป้งในวันนี้เราจะใช้แป้งกลูเตนฟรีอยู่ที่ประมาณ260 กรัมแล้วก็น้ำเปล่าแต่เป็นน้ำร้อนนะคะ160มิลลิลิตรเกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชาโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะอันนะคะเศษ1/4นี่เราก็จะคนเกลือกับแป้งให้เข้ากันก่อนนี่เราก็ค่อยผสมน้ำแรกน้ำที่เราใช้เนี่ยอยู่ที่135มิลลิลิตรแต่ดูท่าแล้วจะไม่พอเราก็เลยต้องเพิ่มขึ้นมาเป็น160มิลลิลิตรนะคะตอนนี้เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะคนจนกว่าแป้งและน้ำจะเข้ากันแล้วก็ใช้มือนวดเพื่อให้ได้ตัวแป้งที่นุ่มนะคะอันนี้เราได้แป้งเพื่อที่จะพักเบรกไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะเนี่ยพอเราผสมแป้งกับน้ำเข้ากันดีแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะแรปและพักเบรกไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงโอเคทีนี้เราก็มาอยู่ในขั้นตอนการเตรียมทำไส้นะคะก็เรามาดูผักก่อนผักก็จะมี2อย่างวันนี้เราดูในตู้เย็นแล้วผักเราไม่ครบเพราะว่าปกติแล้วก็ต้องใช้ต้นหอมกับกระหล่ำปีทีนี้เราไม่มีกระหล่ำปีแต่เรามีถั่วงอกแทนถั่วงอกซึ่งก็เป็นถั่วงอกออร์แกนิกนะคะที่เราทำเองเนี่ยเราทำเองนะคะถั่วงอกออร์แกนิกกรอบมากเราก็มาลองใส่เกี๊ยวซ่าดูเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะเป็นชิ้นเล็กๆหั่นเหมือนกับถ้าเราไม่หั่นนะคะเดี๋ยวมันห่อยากเราก็ต้องหั่นเล็กๆหน่อยนะคะขั้นตอนการผสมไส้นะคะเราจะผสมวันนี้เราจะทำไส้ไก่เพราะว่าตุรกีเราหาหมูไม่ได้แล้วค่ะ จะใช้เป็นไก่แทนในนี้ไก่บดนะคะไก่บดประมาณ400 กรัมใส่ลงไปเลย400 กรัมแล้วก็น้ำมันหอยนะคะซอยซอสหรือโชยุกระเทียมพริกไทยประมาณครึ่งช้อนชานะคะเพราะว่าเราทำไปเยอะพริกไทยน้ำตาลแล้วก็ซาซิมิประมาณ1 ช้อนชาซาซิมิจะให้ความหอมขิงสดนะคะนี่แล้วก็ขยำให้เข้ากันเลยค่ะเทคนิคในการนวดไส้นะคะเราก็ต้องเนี่ยขยำและคนให้เข้ากันมากๆนะคะแล้วใช้มือเนี่ยนวดไปแล้วก็ยกฟาดตีไปเพื่อที่จะได้ความเด้งดึงของไส้นะคะโอเคสุดท้ายนะคะเราก็ใส่แป้งมันนะคะคือจริงๆแล้วถ้าเป็นของญี่ปุ่นจริงๆแล้วเขาจะใช้เป็นแป้งมันฝรั่งแต่ทีนี้เราไม่มีเรามีแป้งมันเราก็ใช้แป้งมันแทนนะคะก็ใส่ไปเลยเพิ่มความเหนียวหนึบนะคะ
ค่อยใส่ผักลงไปนะคะโอเคคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วเราก็เติมผักลงไปเลยค่ะเติมผักแล้วคนให้เข้ากันเราคนเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็แรปแล้วเอาเข้าตู้เย็นพักไว้ได้เลยค่ะแล้วค่อยพักไว้สักชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะคะแล้วก็มีเวลาก็มาห่อแรปกันโอเคตอนนี้เราก็พักแป้งไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็ได้เวลานี่แล้วนี่เวลาเราเอาแป้งออกมาแป้งตัวนี้จะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาใช้แรงนวดนิดนึงเพื่อที่จะให้แป้งเนี่ยเซ็ตตัวเพราะอันนี้เราต้องเข้าใจว่าแป้งถ้าแป้งสาลีจะนิ่มแต่ว่าถ้าแป้งผสมนี้มันจะค่อนข้างแข็งนิดนึงเราต้องใช้วิธีการนวดช่วยนะคะเนี่ยนวดก็จะนิ่มออกกำลังกายไปนิดนึงนี่ค่ะนวดได้ที่ดีแล้วเราก็เรามาตัดแป้งทั้งหมดนี้นะคะเราจะทำได้ทั้งหมด32 ชิ้นนะคะสูตรนี้จะได้ที่32 ชิ้นเราจะแบ่งแป้งครึ่งหนึ่งนะคะอันนี้ต้องไม่ให้โดนค่ะคุมผ้าไว้นะแต่งแป้งโอเคนี่เราจะได้8 ชิ้นอันนี้ค่ะเราจะแบ่งแป้งให้หมดได้ทั้งหมด32 ชิ้นนี่ต่อชิ้นนี้เราจะได้8 ชิ้นนะคะโอเคทีนี้เรามาดูวิธีการห่อกันนะคะก็คือเนี้ยถ้าเป็นไปได้ก็คือเราทำแป้งเสร็จปั๊บเรารีดแป้งแล้วเราก็ห่อเลยก็คือตรงนี้เราจะได้เนื้อแป้งที่นิ่มไม่แข็งตัวนะคะทีนี้สูตรที่เราให้ไปก็คือตรงนั้นถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราดูแป้งแล้วมันยังแข็งอยู่เราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะคะเติมน้ำเพิ่มตรงนั้นเข้าไปจากที่เราบอกไว้ว่า135 มิลลิลิตรเราก็เพิ่มขึ้นไปเป็น140 มิลลิลิตรหรือ150 มิลลิลิตรดูว่าถ้าเกิดแป้งมันยังแข็งตัวอยู่เราก็สามารถเพิ่มได้นะคะเนี่ยค่ะแล้วเราจะได้ความนุ่มของแป้งนะคะแล้วก็เนี่ยจะห่อได้ง่ายมากนะคะเราใส่ไส้ลงไปนี่ค่ะใส่ไส้เสร็จแล้วเราก็วางจับจีบจีบเสร็จแล้วพับกลับมาบีบนี่ค่ะสวยงามตอนนี้เราก็มาถึงช่วงที่เราจะต้องทำน้ำจิ้มนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ อันนี้เรามีน้ำส้มสายชูแอปเปิลนะคะ จริงๆจะใช้น้ำส้มสายชูอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าเรามีอันนี้ แล้วก็มีน้ำมันพริกหม่าล่านะคะ หม่าล่าตัวนี้ที่กินเข้าไปแล้วลิ้นจะชาๆนะคะ จริงๆใช้น้ำมันพริกอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็มีโชยุนะคะเลยค่ะทุกคนกะเอานะคะ ถ้าเกิดว่าชอบน้ำเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มสายชูเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเค็ม
ก็แล้วแต่เลยค่ะ ใส่โชยุเพิ่มนะคะ ส่วนพริกหม่าล่าเนี่ย แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่า ลิ้นจะชาค่ะ เสร็จแล้วก็ไปต่อที่วิธีการทอดเลยค่ะ เราใส่น้ำมันประมาณตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้น้ำมันนิดเดียวค่ะนี่ค่ะดูให้น้ำมันร้อนนิดนึง แล้วเราก็ใส่เกี๊ยววางลงไปเลยค่ะนี่เราจะวางประมาณสัก6 ถึง 7 ชิ้นต่อการทอด1 ครั้งนะคะ ดูความใหญ่ของกระทะที่เราใช้นะคะ ว่าเราใช้ได้ประมาณสักกี่ชิ้น อย่างกระทะของเรานี่ก็ได้ประมาณอยู่ที่ 7 ถึง 8 ชิ้นนะคะการทอดนะคะเนี่ยเราใส่น้ำมันนิดหน่อยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราพลิกดูถ้าเหลืองใช้ได้แล้วอันนี้คือใช้ได้แล้วนี่เราจะใส่น้ำเข้าไปนิดนึงนะคะเราใส่น้ำแล้วเราก็ปิดฝาจะปิดฝานึ่งเขาต่อยสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะเพราะว่าร้อนแป้งเขาสุกเต็มที่เสร็จแล้วค่ะเกี๊ยวซ่าของเราถูกใจยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ